นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับงานการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่ 3นะครับผมวันนี้เข้าวังแล้วเนาะเรามาดูต่อซะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะมีใครเจ้าเล่ห์เพทุบายอะไรหรือเปล่าหรือจะการแนะนำตัวละครต่างๆที่อยู่ในรั้วในวังนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางมันดีนะครับผมแล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันครับผมกับข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม EP ที่ 3 ไปเลยเสด็จพ่อก็รู้ดีว่าการชิงอำนาจก่อนแข่งราชประเพณีนั้นมันอันตรายมากแค่ไหนพ่อป่วยพ่อกล้าให้หลานกลับมาเสี่ยงเพราะว่าพ่อไม่เชื่อใจว่าจะมีใครดูแลเอมิลีได้เท่ากับแกเพื่อเอมิลีกดินจะต้องเป็นเจ้าชายองค์ถัดไปพระบาทอะไรท่านนี้คือชาคลีพ่อบ้านส่วนตัวของฝ่าบาทเราไม่บอกว่าเป็นพ่อบ้านวะกระหม่อมเป็นพ่อบ้านที่จะมาถวายการดูแลฝ่าบาทหากขาดเหลือหรือต้องการสิ่งใดบอกกระหม่อมได้เลยเพ่ค่ะพูดแบบปกติก็ได้นะครับ กระหม่อมมิบังอาจแต่ฝ่าบาทไม่ต้องพูดราชาศัพท์กับกระหม่อมก็ได้นะเพี่ค่ะแต่ผมว่าฝ่าบาทให้ชาคีทำหน้าที่ของตัวเองนะเชิญเสด็จทางนี้เพี่ค่ะกระหม่อมจะนำทางฝ่าบาทไปยังห้องแต่งพระองค์เพื่อเตรียมเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิตเพี่ค่ะคุณไม่ไปด้วยกันเหรอคงไม่สมควรเพคะทำไมเชิญเสด็จทางนี้ตามกระหม่อมมาเพคะ
ฝาบาท ท่านชายเล็ก ท่านชายเล็ก เล็กไหนอะอ๋อกระหม่อมเรียกท่านชายคณิน ส่วนท่านชายเล็กเป็นอีกนามของฝาบาทเพคะค่ะ สวัสดีครับ หนูแกล้งทำเป็นไม่รู้เนาะหนูก็เขาก็เคารพหนูเพราะหนูเป็น แล้ว เจ้าชาย หนูก็แค่เดินไปลูก หนูก็มารยาทดีอีกแล้ว ฝาบาทอย่าก้มลุกขึ้นมาก่อนพี่ค่ะ พวกกระหม่อมรับไม่ไหว อย่าก้มนะพี่ค่ะ รับอะไรไม่ไหว บทเรียนแรกของฝาบาท เชื่อพระวงศ์ไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้นพี่ค่ะ นั่นธงเอมารีเหรอ ใช่แล้วเพ่ค่ะ แล้วก็4 ธงที่ฝ่าบาทเห็นอยู่ตอนนี้ คือธงของแต่ละหัวเมืองของเอมารีเพ่ค่ะ นั่นคือธงของอัศวะเทวาทิน เป็นรูปม้าสีทอง พื้นธงสีทอง มีดาบไขว้อยู่ด้านหลัง อัศวะเทวาทินตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเอมารีเพ่ค่ะ ต่อมาเป็นธงของผู้ชงพิสุทธิ์รูปงูจงอางกำลังแผ่แม่เบี้ย ประดับด้วยเพชร พื้นธงสีเขียว มีดอกกุหลาบล้อมรอบตัวงู ผู้ชงพิสุทธิ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกขอ มี ง การอ เอ ธิ มา บาย รี แต่ เพ่ ละ ค่ะ เมืองนะว่าเป็นยังไง ด้านนั้นเป็นธงของมีนานครินทร์เป็นรูปฉลามสีฟ้า ด้านหลังเป็นคลื่น ประดับด้วยมุก พื้นธงสีน้ำเงิน มีนานครินทร์ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเอ็มมารีอยู่ติดทะเลเพียค่ะ แล้วก็สุดท้ายธงของทวิตเมทา เป็นรูปนกฟินิกซ์สยายปีก ประดับด้วยพลอย พื้นธงสีชมพู ทวิตเมทาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเอ็มมารีเพียค่ะ หากฝ่าบาทประสงค์รู้สิ่งใด ถามกระหม่อมได้ทุกเมื่อเพคะกระหม่อมรู้ทุกเรื่องครับ ฉันชอบ คุณชาครีครับ เรียกผมแบบปกติก็ได้นะครับ ไม่ได้ ผมมาที่นี่เพื่อมารอพ่อ ไม่ได้มารับตำแหน่งท่านชายกระหม่อมเป็นยังไงบ้าง ถวายบังคมพระยาค่ะฟาบาทกระหม่อมนำชาเออร์เกนมาถวายอย่างปลอดภัยแล้วพระยาค่ะแต่ระหว่างทางเกิดเหตุขึ้นเล็กน้อย ชาเออร์เกรย์ ทำให้ตอนนี้ไม่พบคุณทัดนัยพระยาค่ะ ชายเล็กเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่า ท่านชายทรงปลอดภัยดีพระยาค่ะ แล้วหลานนะเป็นยังไงบ้าง ขอพระทัยฟาบาทกระหม่อมไม่เป็นไร จะห่วงก็แต่คุณทัดนัยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างพระยาค่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องไปกังวลมันหลานไปสืบหาเรื่องทัตนายว่ายังอยู่หรือตาย แล้วกลับมารายงานให้ปู่รู้ทันที ส่วนเรื่องคนร้ายนั้น คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้น มีอยู่ไม่กี่คนด้วยกัน หนึ่งในคนร้ายเป็นตำรวจของเอมิลีพระยาค่ะกระหม่อมเชื่อว่าเป็นฝีมือของคนใดแน่นอนพระยาค่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ยส่วนเรื่องหน้าที่อารักขาคณินนั้นไม่ต้องห่วงกูจะหาคนไปดูแลแทนเองหลานรีบไปจัดการ ไม่ชอบการที่เป็นชื่อเอมมารีอยู่บนยอดปราสาทเลย มันดูไม่ใช่อ่ะ ป
ปกติภาษาเขาไม่ใส่ชื่อไว้บนยอดอยู่แล้วนะมันควรจะแบบอาจจะเป็นแบบตัวแบบขึ้นแบบตัวลอยขึ้นมาว่าแบบเอมมารีก็ได้เนาะ นี่คือเครื่องฉายที่พัฒนาขึ้นภายในประเทศเอมมารีของเราเพี่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และก็มีอยู่ในทุกเมืองเพี่ค่ะ ถึงแม้เราจะก้าวหน้าขนาดไหน แต่เราก็ยังรักษาประเพณีอันดีงามไว้เพี่ค่ะ เป็นประเทศที่เวอ ที่ ร์มาก นี่ นึกก็วากัน คือ ดา ห้องแต่งพระองค์ของฝ่าบาท ไม่ทราบว่าท่านชายเล็กมีแบบที่โปรดเป็นพิเศษไหมเพี่ค่ะ ต้องแต่งตัวแบบนี้เหรอ การแต่งกายในวังต้องแต่งตามระเบียบวัง หากเป็นโอกาสสำคัญหรืองานราชพิธี ต้องแต่งตามยศตำแหน่งเพี่ค่ะ แสดงว่าวันนี้เป็นโอกาสสำคัญเหรอ สำคัญเพ่ค่ะ อีกครู่หนึ่งต้องเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิต เสด็จปู่ของฝ่าบาท รวมทั้งตระกูลต่างๆ ที่เป็นตระกูลสำคัญของประเทศเอ็มมารีด้วยนะเพ่ค่ะ เทสดีมากเพ่ค่ะ ผมขออะไรที่มันน้อยกว่าพวกนี้ได้ไหมอะ น้อย น้อย น้อยตึ๊ด น้อย ชุดนี้ดีไหมเพื่อนค่ะ ตัวชุดประดับด้วยดิ้นทอง น้อยกี่ แล้วก็ โมง ประดับยศตำแหน่ง เพิ่มแค่เท่านั้นเพื่อนค่ะ น้อยน้อย ขอแบบโพเอ็ม ไม่ ได้ เห็น ไหม จะน้อยลงตรงไหนเลย ขอแบบ ไม่ โพ มีที่ เอ็ม น้อยกว่านี้แล้วเหรอ อืมเนื่องจากวันนี้ฝ่าบาทต้องเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิต ทรงแต่งองค์ด้วยชุดนี้นะเพื่อนค่ะ จะทำอะไรอ่ะ แสดงว่าคุณพ่อ ผม ต้องส่งขนาดตัวมาให้เรียบร้อย เปลี่ยนเองได้ แล้วถึงแบบรู้ขนาดตัว ขออภัยเพื่อนค่ะฝ่าบาท ชุดมาเลยเตรียมเท่ากับขนาด อย่าถื ตั อ ว สา พอ กระหม่อมเลย นี่ แต่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา กระบอกจะช่วยพระองค์เอง ไม่ต้องผมเปลี่ยนเองได้ เฮ้ยไม่เปลี่ยนเองผมเปลี่ยนได้จริงๆโอ้ย กระบอกช่วยเองไหมกระบอกขอช่วยเองไหมค่ะ มีความเป็นเซนเดรี่มากฉันชอบ ใส่แล้วดูดีมากเนาะแบบชุดแบบทำมาเข้ารูปตัด ชุด ให้ มัน เรีย อึด บร้อ อัด ย ไปไหมอ่ะ ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ใกล้แล้วพี่ค่ะ ขาดแค่เครื่องประดับ แล้วก็ทรงผมที่เหมาะสมโอ้ย เหมือนตู้ใส่ทองเคลื่อนที่เลย ตุ๊กใส่ทองเคลื่อนที่แหมท่านชายนี่ก็ คุณพ่อเขาแต่งตัวออกจะดูเบาทำไมหลานต้องแบบแต่งตัวเวอร์อยู่ขนาด วัน นี้ นี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน ข่าวดีอะไรพี่ค เนี่ รั ย บ คนอื่นเขาแต่งตัวเบามากเรียบหรูดูแพงคันนินนี่แต่งตัวแบบ โอ้โหรู้เลยว่าเด่นกว่าคนอื่น ดูสิเวอร์กว่าบ้านนี้ตั้งเยอะผู้ชมพิสุทธิ์เขายังแบบว่าเรียบหรูเรียบใส่สูทธรรมดา นี่เยอะกว่าเจ้าหมาชีวิตอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ดูดีแต่มันก็นิดนึง แบบใส่แล้วสวยอะชอบมันเข้ากันน้อง เ
สวัสดีครับ ผมคณิน อัศวเทวาทิน ตรงด้านนั้นเป็นพ่อของหลาน นั่งสิ ขออนุญาตพะยะค่ะ ช่างน่ายินดีนักที่หลานคณินยังมีชีวิตอยู่ กระหม่อมขอเป็นตัวแทนของมีนานครินทร์ถวายความยินดีแก่ฝ่าบาทและเจ้าชายทารินที่พบทายาท ดูร้อน พะยะค่ะ ตัวเนาะดูร้อนตัวสุดเลยนะคนเนี้ย ทวิตเมธาขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะ ผู้ชมพิสุทธิ์ขอถวายความยินดีพระยะค่ะ ขอบใจ เป็นเรื่องที่น่ายินดี และเราก็ดีใจมากจริง อย่าว่ากระหม่อมขวางเรื่องน่ายินดีวันนี้เลยพระยะค่ะ แต่จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้ คือท่านชายคณิน สายเลือดอสวะเทวาทินตัวจริง ต้องมีการตรวจ DNA ก่อน ใช่หรือไม่พะยะค่ะ ในคนเจ้าชายรัชตาผู้นำแห่งตระกูลผู้ชมพิสุทธิ์ผู้ปกครองหัวเมืองทางตะวันออกมั่งคั่งด้านเพชรมีทายาทเป็นโอรสเพียงคนเดียว คือท่านชายรามิน ๆ เจ้าชายรัชตาจะได้กังวลใจไปเลย เราได้ตรวจสอบและได้รับผล DNA มาแล้ว เรียบร้อย มีดาวน์โหลด DNA สุดฝ่าบาทกระหม่อมจะเชื่อได้ยังไงว่าข้อมูลนี้คือของจริง ๆเอ๊ะ ไม่ใช่ปลอมขึ้นมา เมะนะ เจ้าชายรัชตาถ้าหากว่าท่านยังเคลือบแคลงใจอยู่ จะนำไปตรวจซ้ำอีกทีก็เห็นจะได้ในเมื่อผู้ชงที่สุดก็มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ ไม่ใช่เหรอ พะยะค่ะ ขออนุญาตพะยะค่ะ โอ้ไม่เชื่อนะเว้ย ขออีกรอบนะเว้ย ก็เป็นความแบบคอมเมนต์แบบดาวแบบ เจ้าชายชนะ ไม่โอเค ผู้นำแห่งตระกูลทวิตเมธาผู้ปกครองหัวเมืองทางตะวันตกมั่งคั่งและอุดมไปด้วยพลอย มีทายาทเป็นธิดาหนึ่งเดียว คือท่านหญิงเอวา และยังมีใครในห้องนี้ที่ยังคับข้องใจอยู่อีกไหมเอาแล้วถ้าหากว่าไม่มีใครสงสัยอะไรนะ หลังจากนี้เราจะจัดงานเพื่อต้อนรับคณินอัศวะ ทุก เท คน วา ขับ ทิ ข้อน งใจแต่ไม่กล้า หลา อน อก ชาย มา ของเรา และขอเชิญพวกท่านมาร่วมงานด้วย เราขอปิดประชุมแต่เพียงเท่านี้ ดูท่านพ่อแต่ละคนจะใส่ชุดผ้าไหมหมดเลยเนาะ มีความเป็นไทยผสมแบบ ความเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่คันนินจะออกไปเป็นแบบยุโรปไปเลย แต่จริงๆกับสัตว์ไทยก็มีความแต่งคล้ายๆแบบนี้มีความผสมกันนะ แต่แค่ตอนนี้มันวันนี้มันดูแบบเปิดตัวเด่นเลย
หันไปมองหน้าใครจะเป็นมิตรฉันได้บ้างอุ้ยนี่ยิ้มรับอุ้ยน่ากลัวมาก เจ้าชายวสินทร์ ผู้นำแห่งตระกูลมีนานครินทร์ผู้ปกครองหัวเมืองทางใต้ มั่งคั่งและอุดมไปด้วยไข่มุกเจ้าชายวสินทร์สูญเสียพระชายา และไม่มีโอรสธิดา คณิน ด้วยทองจะต้องประดับด้วยทองทั้งหลังนี่มันจะแวร์ ดีใจ ซ้าย มากเลย ชัด ที่วันนี้ครอบครัวเราได้มากินข้าวพร้อมหน้า ๆชอบ ปู่รอวันนี้มา 22 ปีแล้วนะปู่ขอบใจมากที่หลานกลับมาหาปู่ พ่อเองก็ดีใจนะ ที่คณินกลับมาอยู่กับเราอาหารข้างหน้านี่ลูกชอบไหมถ้าอยากได้อะไรพิเศษเนี่ยก็บอกได้นะ เดี๋ยวจะให้ทางครัวเขาจัดการให้ เจ้าชายทาริน หรือเสด็จพ่ออังฟาบาทเป็นโอรสขององค์เจ้าหมาชวิต ผู้นำแห่งตระกูลอัศวะเทวาทิน ผู้ปกครองหัวเมืองทางเหนือ มั่งคั่งด้านทองคำเจ้าชายทาริน มีพระชายาที่สิ้นพระชนม์มีโอรสหนึ่งพระองค์ คือท่านชายคณิน อัศวะเทวาทิน ผมกินได้ทุกอย่างครับ อาหารบนโต๊ะดูน่ากินไปหมดเลย อะไรก็เอมารีอ่ะ อาหารนี่ก็เอมารี บ้านนี่ก็ตกแต่งแบบเอมารีพ่อไม่ตั้งชื่อนี้เป็นเอมารีด้วยเลยอ่ะ หลานชอบกินสปาเกตตี้เหรอ พ่อผมอยากให้ผมกินอาหารเอมารีได้พ่อเลยชอบทำเมนูนี้ให้กินบ่อยๆครับ ผมหมายถึงพ่อทานด้านใน ตอนที่อยู่กับทัดดนัยหลานคงจะฝึกฟันดาบไว้บ้างแล้วใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งหลานก็คงพอจะรู้ว่าประเทศของเราเนี่ย มีนักกีฬาฟันดาบที่เก่งที่สุด ผมฝึกซ้อมกับพ่อทุกวันครับ ทัดดนัยเป็นนักฟันดาบที่เก่งมากและเคยเป็นโค้ชให้กับทาริน แล้วก็มาขอเป็นอาจารย์สอนฟันดาบให้กับหลาน ตั้งแต่แม่ของหลานยังตั้งท้องอยู่ แล้วตอนที่อยู่ที่อังกฤษทัดนัยได้สอนทักษะในการฟันดาบเพื่อเตรียมลงแข่งขันไว้บ้างหรือเปล่า แข่งฟันดาบนะครับ ใช่ เพราะหลานเป็นพระเจ้าหลานเธอ เป็นหลานของปู่ และถือว่าเป็นทายาทที่สามารถจะลงแข่งขันตามธรรมเนียม แข่งขันราชประเพณีฟันดาบ เพื่อนำบัลลังก์มาให้กับพ่อของหลาน จริง ๆ แล้วผมมาที่นี่ เพื่อรอพ่อทัศนัยเท่านั้น ผมขอไม่รับตำแหน่งทายาทและขอไม่เข้าแข่งประเพณีนี้ ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ ปู่เข้าใจ เรื่องแข่งหรือไม่แข่งไว้ว่ากันทีหลัง ส่วนเรื่องรับตำแหน่งทายาทนั้นจะรับหรือไม่รับก็ไม่เป็นไร หลานก็ยังเป็นหลานปู่ หน้าปู่เสียแต่เธอไม่รับแล้วเขาจะยอมได้ยังไงเธอ
ปู่ใช้วิธีนำรูปอยู่ เดี๋ยวผมจะออกไปที่ระเบียง ไม่ต้องตามมานะครับเรียกค่ะ เสด็จพ่อ ผมเรียกถูกใช่ไหมครับ คุยกับพ่ออย่างเป็นกันเองเถอะ ผมขอโทษที่พูดออกไปว่าผมจะไม่ลงแข่งนะครับ พ่อเข้าใจนะ แล้วพ่อไม่เคยคิดจะบังคับลูกเลย พ่ออยากให้ลูกใช้เวลาค่อยๆปรับตัว ถ้าลูกไม่สบายใจ หรือต้องการอะไรเป็นพิเศษ บอกพ่อได้เสมอ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ได้อยู่ที่กรุงดาวินเนี่ย แต่อาสวะเทวาทินก็อยู่ไม่ไกล งั้นผมขอพูดอีกเรื่องได้ไหมครับ วางสิ นอกจากเรื่องที่ผมจะมารอพ่อทัศนัยแล้ว ผมมาที่นี่เพราะผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายผมกับพ่อทัศนัย เรื่องนั้นเนี่ย พ่อจะช่วยสืบด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วกัน คณินที่ผ่านมาเนี่ย ลูกก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมามาก ต่อจากนี้พ่ออยากขอโอกาสปกป้องลูกได้ไหม ผม มินขอบคุณครับ นี่ก็ดึกมากแล้วอ่ะ ผมไม่รบกวนแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ มันเข้ากันยากเนาะไม่ได้เลี้ยงกันมาเนาะแต่พ่อเขาไม่ได้บอกการเป็นกษัตริย์หรอกเพราะเขารู้ว่ามีญาติตั้งแต่แรกไงแต่คนที่หวังอ่ะคือคุณปู่ ท่านทั้งสองคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เจ้ามหาชีวิตจงใจปกปิดเรื่องคดียังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เหตุการณ์รอบสังหารเจ้าหญิงกุนิตาเนี่ย ทรงปกปิดเป็นความลับเพื่อปกป้องหลานคณิน เราคิดว่าเป็นความคิดที่ดี ในเมื่อหลานคณินได้กลับคืนสู่เอมารีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง ในเมื่ออัศวเทวาทินมีหลานชายกลับมาเช่นนี้เนี่ย เสด็จลุงคงจะจัดงานราชประเพณีฟันดาบในเร็ววัน ก็ไม่แน่ ใครจะรู้ใจเจ้ามหาชีวิต ไม่รู้ว่าจะจัดการแข่งขันไปทำไม ในเมื่อการไปรับตัวเด็กนั่นมาเนี่ย ก็พูดอยู่ไกลๆแล้วว่าอาสวะเทวาทิน ต้องการที่จะขึ้นครองบัลลังก์ต่อไป ท่านคิดมากเกินไปหรือเปล่าเจ้าชายรัชตะ เรายังไม่เห็นมีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย ทุกคนนะรู้ทันแต่เก็บท่าทีผู้ชมที่สุดเนี่ยจงแจ้งตลอด สายได้รายงานข่าวเกี่ยวกับคุณทนายมาว่า บ้านที่คุณทนายอาศัยอยู่ที่อังกฤษถูกเผาจนไม่เหลือซากอีกทั้งในบ้านยังพบศพที่ถูกเผาจนดูไม่ออกว่าเป็นใคร แต่กระหม่อมได้ให้คนนำชิ้นส่วนไปพิสูจน์แล้ว ว่าศพนั้นตรงกับคุณทนายหรือไม่ ถ้าผลพิสูจน์ออกมาว่าเป็นใคร กระหม่อมจะรีบรายงานให้ทราบพะยะค่ะ
ไม่ต้องไปสืบให้ญาตินี่คือศพทัดนัยจริง ๆ ถ้าคณินยังไม่สามารถตัดสัมพันธ์กับคนเก่าได้ และมัวแต่คิดแต่เรื่องอดีตเขาจะมาเติบโตแข็งแรงที่เอมิลีนี่ได้ยังไง รายการ นำข่าวเศร้าของทัดนัยไปบอกคณินด้วย เชื่อปู่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น รายการมาก ใช้ความเจ็บปวดให้รู้ว่าพ่อตาย จะได้ไม่ต้องคิดถึงการกลับมาของพ่อ จะได้คิดถึงความล้างแค้นเข้าการแข่งขันลายสุด วางแผนล้ำลึก คุณพูดว่าไงนะ คุณตอบผมดิคุณบอกว่าผมเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ วันนี้ผมว่า ทัดนัยเสียชีวิตแล้วนะครับ ไม่จริงไม่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่จริงเนี่ย ไม่ต้องมองนะกูอยู่นี่แล้วคือเนนหยุดร้องไห้ลงไปนี่ก็ต้องโกหกตามคำสั่ง ในเวลาแบบนี้ฟาบาทไม่ควรอยู่คนเดียว ควรให้ชาคลีมาอยู่เป็นเพื่อน ผมอยากอยู่คนเดียวถ้างั้นคุณก็มาอยู่เป็นเพื่อนผมสิ กระหม่อมจะมาขอทูลลา หน้าที่ของกระหม่อมที่พาฟาบาทมาส่งถึงวังสำเร็จแล้วพะยะค่ะ การที่ฟาบาททำแบบนี้ กระหม่อมว่ามันไม่เหมาะสมพะยะค่ะ อะไรคือไม่เหมาะสมเราเคยนอนด้วยกันมาตั้งกี่คืนแล้วจะมาไม่เหมาะสมอะไรตอนนี้ อย่าใช้คำว่านอนด้วยกันมากี่คืนแล้ว มันกำกวมลูก แล้วผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวะเทวาทีมใช่หรือเปล่า
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฟาบาทไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหน ทุกคนจะเคารพการตัดสินใจของฟาบาท แล้วคุณนะอยากให้ผมลงแข่งหรือเปล่าก ระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งพะยะค่ะ ถ้างั้นคุณจะยอมรับในการตัดสินใจของผมได้ไหมผมคงมีทางเลือกไม่มากแต่ไม่ว่าผมจะเลือกทางไหนคุณจะอยู่กับผมไปตลอดเลยได้ไหม คุณชายอ้อนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคุณชายอ้อน เชื่อไปจากผม เรามีเรื่องสำคัญที่จะประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ ในอีก3 เดือนข้างหน้า จะมีการจัดพิธีแข่งขันตามราชประเพณี เพื่อแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตคนใหม่ เข้ารับราชบัลลังก์ มีคำถามตลอดนะเราเนี่ย เชิญ ทำไมต้องจัดพิธีราชประเพณีด้วยพะยะค่ะ ในเมื่อผู้ชงพิสุทธิ์มีสิทธิ์อยู่คนเดียวในตอนนี้ และอาสวะเทวาทินก็ไม่ได้สนใจที่จะลงแข่ง ทุกคนที่อยู่ในที่นี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินเจ้าชายรัชตะได้กล่าวดังนี้แล้ว ท่านชายเดินวนจนกระหม่อมเวียนศีรษะไปหมดแล้วนะพี่ค่ะ สนใจว่าจะแข่งหรือไม่แข่งดี ผมจะรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อผมแล้วคุณนะอยากให้ผมลงแข่งหรือเปล่าก ระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งพะยะค่ะ ปู่แบบฉ ไม่ ลา ว่า ด จะ เนาะ ยุคไหนอำนาจก็เป็นของผู้ชนะ ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณีอัศวะเทวาทินจะลงแข่งด้วย แต่หลานไม่มีสิทธิ์ลงแข่ง เพราะว่ายังไม่ได้รับการแต่งตั้ง เรื่องของทายาทอัศวะเทวาทิน เราจะจัดงานในเร็ววันนี้ เพื่อให้คณินนั้นเป็นทายาทที่ได้ลงการแข่งขันพระราชพิธีฟันดาบได้ถูกต้องตามกฎ มีใครในที่นี้ไม่เห็นด้วยไหม ฉันอยากรู้ว่าทวิตเมธาจะเอาลูกสาวลงยังไง หรือเอวาจะยกมือเองว่าหนูอยากลงแข่งด้วย เนี่ยสายตาเหมือนรอพ่อพูดแต่พ่อ เป็น ไม่ อัน พูด ว่าอัศวะเทวาทิน และผู้ชงพิสุทธิ์จะเข้าร่วมราชประเพณี
ทำไมหลานถึงไม่มีสิทธิ์เพคะ พูดเองนี่ฉันชอบ แต่ในประเพณีไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนลงแข่ง อาก็คิดว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา หลานต้องเข้าใจนะว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าผู้ชาย หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ everyone believe that's all ในกฎระบุไว้ว่าตัวแทนจะต้องพิสูจน์ความสามารถ ถ้าตามกฎข้อนี้ หลานก็มีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองเช่นกัน หลานก็คิดเช่นนั้นเพคะในสมัยนี้ชายหญิงเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนล้วนไม่มีความต่าง เรามาวัดกันที่ความสามารถกันดีกว่า พอมาคิดดูอีกทีหนึงก็เห็นว่าสิ่งที่ท่านหญิงเอวาพูดนั้นก็เป็นความจริง เราจึงขอประกาศว่า ให้ทายาทของทวิตเมธานั้น สามารถเข้าร่วมแข่งได้ ปู่ฉลาดมากเลยอะถ้าเผื่อเดี๋ยวหลานฉันจะเปลี่ยนใจ ฉันเอาคนมาคานผู้ชงพิสุทธิ์ก่อน ทวิตเมธาและอัศวเทวาทิน จะเข้าร่วมราชประเพณี โคตรฉลา ขอ ด ให้ทุกคนฝึกฝนตัวเองให้ดี การประชุมจบลงเพียงแค่นี้ คนที่ไม่มีลูกจะร้ายที่สุดเสมอ ฉันรอดูมีนานาคารินเลย คนหนึ่งก็จากไป แต่ก็กลับมาได้เรากับปาฏิหาริย์ส่วนอีกคนก็เป็นผู้หญิง ถ้าตามธรรมเนียมแล้ว ก็คงจะไม่ได้ลงแข่ง โชคชะตาช่างเข้าข้างน้องของพี่ทั้งสองคนเหลือเกิน น้องชายคณิน น้องหญิงเอวา มีน้องทั้งสองคนเข้ามาร่วมการแข่ง ก็คงจะสนุกไม่น้อย ซ้อมเยอะๆล่ะน้องชาย บีบไหลบีบไหล ขอบคุณท่านพี่รามินที่เป็นห่วง เรามันปากแจ๋วนะลามิน เอาเรื่องเดี๋ยวก่อน วันนี้ thank you นะ ขอประทานอภัยฝ่าบาทกระหม่อมสงสัยว่าพระองค์ไม่ทรงร้อนใจเลยเหรอในขณะที่เจ้าชายรัชตะทักท้วงไปค่ะ ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้ เช็คไหม มีใครอย่างคุณชลันบ้างไหม กระหม่อมคิดว่า คุณชรันน่าจะไปมหาลัยศิลปะ ก็ทำอะไรที่มหาลัยอ่ะ ยังเรียนอยู่อีกเหรอ สอนไปสอนพะยะค่ะ ตอนนี้คุณชรันน่าจะกลับไปสอนศิลปะที่มหาลัยพะยะค่ะ สอนศิลปะเหรอ ที่จริงแล้ว คุณชรันมีฝีมือเกี่ยวกับงานศิลปะมากพะยะค่ะ และที่สำคัญ คุณชรันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยมอร์เวสของตระกูลพิทักษ์เทวาพะยะค่ะ มอร์เฟส มอร์เวส ฉันชอบ น่าสนใจ ฉันชอบชาครีมาก นึกว่าจะเก่งแค่เรื่องต่อสู้อยากรู้ว่าเก่งศิลปะ พูดสักทีสิ
ได้มาจากคนร้ายตอนที่โดนตามตัวที่ยังคิด แล้วก็ไม่ให้กูตั้งแต่แรก บัตรปลอมหรือเปล่า กูเช็คมาแล้ว แล้วมันจะสร้างหลักฐานมัดตัวเองไว้ทำไมวะ ก็เพราะว่ามันไม่สนใจไง โอเค เดี๋ยวเช็คให้ แค่เนี้ยเหรอมึงจะเรียกกูกลับมาทำไมวะเนี่ย มีอีกเรื่อง กูอยากให้มึงช่วยตามสืบหาคนหน่อยได้ไหม ใคร คนจากอังกฤษอะตอนนี้ตามตัวไม่เจอ มีการอำพรางว่าถูกฆ่าไปแล้ว ก็คือยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน มึงอธิบายอะไรง่ายๆบ้างก็ได้นะ พูดง่ายๆ คือกูอยากให้มึงตามหาทนายทหารที่ดูแลท่านชายคณินที่อังกฤษ แต่เรื่องเนี้ยต้องสืบให้เป็นความลับที่สุด คณินแน่นอน เฮ้ย ฟาบาทแบบนี้อีกแล้ว คุณจะถามผมใช่ไหมผมมาที่นี่ได้ยังไง ผมก็มาตามหาคุณชลันพิทักษ์เทวาสิ เราต้องหาตัวท่านชายคณินให้เจอให้ได้ เพื่อความโด่งดังของสำนักข่าวเรา เดี๋ยวนะ อะไร รู้ได้ยังไงว่าท่านชายคณินเขาอยู่ที่นี่ ข่าวลือหรือเปล่า เชื่อฉัน ขออภัยฝ่าบาท สายโยงของฉันบอกมาไม่มั่วจ้า สายเธอมั่วประจ ไม่จ้ะไม่มั่วพี่ตี ต้อง ฉันเจ จู อบ ของเราไม่รู้ ต้องจูบแน่สไตล์นี้เลย ฉบับหนังทุกเรื่อง จูบอำพรางแล้วก็จูบอำพราง เดี๋ยวคนจะเข้าใจเพจเขาจะได้ไม่สนใจเอ้ยมาจูบกันบัตรสีบัตรเถลิงไม่ดูเอานิ้วโป้งกันไว้เอานิ้วโป้งกันไว้ไม่ได้จูบจริง เพราะว่าเขาไม่อยากเสียจูบแรกขอเขาเสียไปแล้วนี่ ำโอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนะ อย่าเข้านานล่ะ จูบแรกมันสำคัญ ขออภัยอีกครั้ง ขอโทษทำไม ไม่ได้โดนซะหน่อย คนหวั่นไหวคือเราเนี่ยแหละ ลูก เอารถมาเจอที่ทางออกเลย เอาออกมาเลย ฟาบาทกระหม่อมว่าเราต้องรีบกลับวังโดยด่วน มีคนจำหน้ากระหม่อมได้ ชาคีถ่วงเวลาพวกนั้นไว้ เดี๋ยวผมพาฟาบาทกลับวังเอง ครับคุณชรัน ฟาบาทมากับกระหม่อม เนี่ยเราก็ต้องอย่างนี้ละซ้อมแล้วใส่เหรอ
โอบองค์โอบเอวอีกละฟิลขี่ม้าอีกละโอ้ยเพลงใหม่เพราะกอดเอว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 จับมือฉันแล้วพาไปสู่โลกใหม่จับมือฉันแล้วพาไปสู่โลกใหม่ฟิลอะโฮนิเวอร์อยู่เนาะ กระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ คุณจะไปไหน คืนนี้อยู่ที่นี่แหละทำไม อยู่ด้วยกันแค่นี้ไม่ได้เหรอ น้อยๆหน่อยองค์ชาย อย่าให้มันแบบชัดเจน คุณจะทิ้งผมไปจริงๆใช่ไหม ขออภัยฟาบาทกระหม่อมหมดหน้าที่ตรงนี้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น คุณ ขอพระทัยเสด็จปู่ที่เข้าใจหลานพะยะค่ะ หลานแทบไม่รู้จักใครที่นี่เลยจริง ไปอ้อนปู่ ให้เอาชรันมาเป็นคนใกล้ตัวร้ายมาก ตามสบาย ฟาบาท ชรันเรามีเรื่องจะสั่งเจ้า ๆ เราขอสั่งในฐานะท่านชายคณิน อัศวะเทวาทิน ให้ชรันอยู่เคียงข้างเรา เป็นองครักษ์ประจำตัวของเรา นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ชาครี ให้ชรันกลับมาเป็นองค์รักษ์ประ เพื่อฮอป จำตัว นะ ของคณินเหมือนเดิมและดีแล้ว น้อมรับคำสั่งฟาบาท ดีมาก ชาครี MVP มากแย่งซีนหมดช่วงความเม็ดปากผมมีเรื่องอยากคุยกับชลัน2 คนน่ะขอเวลาเป็นส่วนตัวได้ไหมครับ โอ้เธอไม่คิดว่าข้าราชบริพารจะเอาไปเมาส์เลยใช่ไหมคุณหนู ชาครีแอบไปฮอปเลยเนี่ย พี่ชิงกับชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้เลย นี่คุณไม่พอใจอะไรหรือเปล่า หน้าห้องจะได้ยินไหมนะ ยืนอยู่หน้าประตูนะ ฟาบาท กระหม่อมคิดว่ากระหม่อมไม่ควรใช้คำสามัญชวนคุยกับพระองค์ เพราะฐานะของเราทั้ง2 คนต่างกัน ต่อไปนี้กระหม่อมจะทำเรื่องนี้ให้ถูก และหวังว่าฟาบาทเองจะหวังพระองค์ไหม ไม่ ผมจะพูดแบบนี้ และผมขอสั่งคุณในฐานะท่านชาย ดื้อมาก ให้คุณพูดกับผมแบบปกติ หวังว่าคุณคงไม่กล้าขัดคำสั่งท่านชายหรอก ใช่ไหม แล้วก็อีกเรื่อง ผมอยู่ที่นี่ต่อเพราะอยากสืบเรื่องพ่อ คุณต้องช่วยผม คิดว่าคงจำได้เนาะ ทุกคนได้รับสารใหม่จากเจ้ามหาชีวิตแล้วหรือยัง ทรงแต่งตั้งให้ชลัน เป็นองครักษ์ของแผ่นดิน แต่ชลันจะเป็นองครักษ์ได้จริงเหรอ เจ้ามหาชีวิต ทรงรับไว้เป็นหลานบุญธรรม ไม่เคยฝึกฝน ไม่เคยจับอาวุธ โตขึ้นมาก็เป็นครูสอนศิลปะ จะมีความสามารถในด้านการต่อสู้จริงเหรอ เจ้ามหาชีวิตเนี่ย เป็นเท่าสารพัดพิษ อย่าได้ไว้ใจไป เขาเพียงแต่อยากจะให้ทุกคนเชื่ออย่างที่เจ้าชายชนะพูดเท่านั้นเอง และแล้ว พ
พิทักษ์เทวา ก็จะได้กลับมาเป็นองครักษ์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะได้มีประกาศสำคัญจากสำนักราชวังค่ะ ว่าในอีก 3 เดือนข้างหน้าจะมีการจัดงานแข่งขันราชประเพณี เพื่อชิงตำแหน่งเจ้ามหาชีวิตคนใหม่นะคะ ซึ่งรายชื่อผู้เข้าแข่งขันมีดังนี้ค่ะ ท่านชายรามินจากตระกูลผู้ชงพิสุทธิ์และเพื่อแสดงความเท่าเทียมกันของชายและหญิงนะคะ ในปีนี้ค่ะท่านหญิงเอวาจากตระกูลทวิตเมธาจะร่วมลงแข่งขันในราชประเพณีสำคัญในครั้งนี้ด้วยค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงนี้ค่ะ ก็คือข่าวเกี่ยวกับทายาทของอัศวะเทวาทิน ซึ่งเพิ่งมีประกาศด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาด้วยนะคะตระกูลอัศวะเทวาทินค่ะจะส่งท่านชายคณินอัศวะเทวาทินเข้าแข่งขันราชประเพณีเพื่อชิงบัลลังก์เจ้ามหาชีวิตค่ะ และตอนนี้นะคะทางสำนักพระราชวังค่ะกำลังจัดเตรียมงานเปิดตัวท่านชายคณินอัศวะเทวาทิน เพื่อต้อนรับแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะคะ ฉันได้ยินมาว่าท่านชายคณินเนี่ยเป็นทายาทตัวจริง แล้วก็สำนักพระราชวังได้ทำการตรวจ DNA ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ประกาศของสำนักพระราชวังเมื่อวานนี้ มีคนให้ความสนใจมากเลยกระหม่อม ใครๆก็อยากรู้จักฝ่าบาท ก็ชุดเด่นซะขนาดนั้นน่ะ ใครไม่พูดถึงก็แปลกนะ โอเคฉันไม่แซวเรื่องนี้ แส แล้ว งสีทองขึ้นมานี่ใช่เลย ท่านชายอย่าเพิ่งเล่นตัวเองเลยเพคะ งั้นกระหม่อมเริ่มเลยนะเพคะ ฉันไม่แซวละเพราะว่าเขาแซวตัวเองเรียบร้อย บรรพบุรุษของชาวเอ็มมาลี ชื่นชอบงานเลี้ยงสังสรรค์และการเต้นรำเป็นอย่างมาก โดยมีธรรมเนียมที่สืบต่อกันมา คือการเต้นรำเวียนคู่ เวียนคู่ ใช่แล้วเพคะ ทุกคนในงานเต้นรำจะต้องเปลี่ยนคู่เต้นรำไปเรื่อยๆ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านชายจะต้องเรียนรู้ไว้เพคะ ภาคสดเลยเหรอจ๊ะ ในสอนผมหน่อยครับ ก่อนอื่นเลย พูดว่าสอนเราหน่อยจะดีกว่าเพคะแล้วก็ไม่ต้องมีคำว่าครับ ได้ สอนเราหน่อย นะ ดีมากเพคะทำอะไรเพคะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องกวักเพคะแค่ตั้งมือเฉยๆเพคะเราจะเริ่มกันที่เท้าเพคะก้าวนะเพคะ1 2 3ไม่เป็นไรเพคะผิดพลาดกันได้ ซ้ายแอนชิด แล้วก็ถอยเพคะถอย ขวาถอยแอนชิด ทีนี้เดี๋ยวกระหม่อมจะค่อยๆหมุนตัวเพคะถอยหมุนตัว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 หมุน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  หรือว่าจะเริ่มจากจังหวะได้แล้ว ในวันงานเปิดตัวของท่านชาย จะมีสื่อหลากหลายสำนักมาทำข่าว และให้ความสนใจกับท่านชายอย่างมาก และในวันนั้น ข่าวของท่านชายก็จะลงไปทั่วทั้งโซเชียล หากได้รับกระแสตอบรับที่ดี ภาพลักษณ์ของท่านชายก็จะกลายเป็นที่รักของประชาชน กระหม่อมจึงอยากให้ท่านชายเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตอบคำถามสื่อให้ดี แล้วก็วางตัวให้สมฐานะกับการเป็นท่านชายคณินอัศวะเทวาทินเพคะโอ้ยท่านชายไม่ได้แกล้งกระหม่อมใช่ไหมเพคะ ไม่เราไม่ได้แกล้ง มันแค่พลาดนิดเดียวเอง น้องเจเจ
เลิศ Flag shall wave so high, so strong. Emily's liberty forever long. เลิศ ก็คือที่คุณชายคณินใส่วันนั้นคือชุดเต็มยศในวันที่คนอื่นเขาแต่งชุดธรรมดา มันก็ดูแบบแปลกไปหน่อยนึงเราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ การตามหาท่านชายคณินซึ่งเป็นทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทิน หลานชายแท้ๆของเราจนพบนับเป็นเรื่องราวที่ปาฏิหาริย์มาก และนี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน ฉากเทรลเลอร์นะโชว์ความหนอกกับยิ้มเกรงนะ คือเหมือนกับไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน บ่มมือแบบจบตอน ฟาบาทสำคัญกับกระหม่อมเกินกว่าที่ฟาบาทจะคาดคิดได้ แต่ความห่วงใยที่มีมากเกินไปกว่าฐานะนั้นดูไม่ดีหรอกจรัญ กระหม่อมไม่ได้คิดเป็นอื่นใดกับท่านชาย แต่เราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ สัญญาได้ไหมพะยะค่ะว่าถ้ารู้เรื่องอะไรแล้ว จะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตราย คุณรู้อะไรมา ผมว่าเราควรสืบเรื่องนี้เองก่อน ผมอยากไปผู้ชมพิสูจน์ ฟาบาทจงจำไว้เสมอ ว่าท่านชายรามินเป็นคู่แข่งในราชประเพณี ผมจะไม่ประมาท โอเค ชอบตอนต่อไปนะ มันมีการพูดถึงประเด็นที่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่มันดูจะเกินเลย แล้วก็มีคนสังเกตเห็นอะไรอย่างงี้เนาะ เธอจะไม่สังเกตเห็นได้ไง องค์ชายคณินทำออกแบบโอ้โหแสดงออกเยอะมากอะ่ะคือชาครีที่เป็นแบบว่ายังเห็นนะคือเห็นแล้วแบบยังฮอปอะเข้าใจว่าแบบเขินแทนงั้นเรื่องมันก็ต้องไปถือหูฝ่าบาทอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีการห้ามปรามไว้นิดหนึ่งว่าอย่าให้ความสัมพันธ์เกินเลยจะเห็นตัวอย่างอีพีต่อไปเหมือนกับว่าเราเป็นแค่ผมจะไม่มีทางเป็นมากกว่านั้นอยู่แล้วถูกไหมก็
เราไม่แน่ใจว่ากฎหมายประเภทนี้เป็นยังไงนะความรักชายเกิดขึ้นได้ไหมไม่รู้แต่ที่แน่การเต้นรำอาทิตย์หน้ามันเป็นการเต้นที่ชายเต้นด้วยกันมันก็จะมีความแหม่งๆอยู่นิดนึงละถูกปะคือในประเทศที่สมมติว่าชายเป็นใหญ่เนี่ยอันเนี้ยมันคือความย้อนแย้งประเทศที่ชายเป็นใหญ่ถูกปะแล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์แบบชายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือน่าสนใจมากๆโอเคถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยโบราณก่อนแล้วกันนะครับผมสมัยกรีกและการที่เขาเทิดทูนความชายเป็นใหญ่ความสัมพันธ์ชายมันเกิดขึ้นได้แต่มันรูปแบบหนึ่งรูปของความเป็นครูกับศิษย์ความเป็นองครักษ์กับฝ่าบาทอาจจะเป็นไปได้นะครับผมในยุคของแบบกรีกโบราณโรมันโบราณอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของความแบบผู้ชายคิดว่าการที่อยู่ด้วยกันมันคือการถ่ายทอดองค์ความรู้ซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ผู้หญิงเป็นแค่เหมือนกับว่าเพศซึ่งเป็นแม่ของบุตรของพวกเขาเท่านั้นถ้ามันมองเป็นแบบนั้นนะเนาะโอเคแต่เราไม่แน่ใจว่าในซีรีส์มันจะบรรยายไปถึงความเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงอ่ะมันก็จะมีความสัมพันธ์ของความเป็นผู้ชาย2คนที่เต้นรำกันได้แหละนะแต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นความรักมันถ้ามันเอาความเป็นผู้ชายเป็นใหญ่ก็จริงแต่ความผู้ชายที่มันเทิดทูนความผู้ชายด้วยกันน่ะมันได้แค่ความเทิดทูนในความชื่นชมผู้ชายด้วยกันเองแต่มันจะไม่ถึงขั้นเป็นความรักแล้วถ้ามันเกินเลยกับความว่า barrier ของความเป็นแบบเจ้านายลูกน้องอาจารย์กับศิษย์อะไรเงี้ยมันก็จะมีความอะไรที่มันแบบผิดปกติเพิ่มเข้ามาซึ่งเราสึกว่าการที่มาเต้นรำด้วยกันน่ะเราว่ามันเป็นความผิดปกติรูปแบบหนึ่งนะซึ่งมันอาจจะย้อนแย้งกับความเป็นปิตาธิปไตยคือความเป็นผู้ชายเป็นใหญ่ของประเทศก็ได้เรารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่คุณปู่เห็นหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกไม่โอเคอาจต้องรอดูกันต่อไปซึ่งรู้สึกว่ามันจะมีความย้อนแย้งบางอย่างอยู่นะถ้ามันในเรื่องของความเป็นท็อปปิกของความเป็นชายรักชายในเรื่องนี้ต้องรอดูว่าเขาจะให้เหตุผลตรงเนี้ยว่ายังไงแต่มันก็มีคนนึงเป็นสาววายไม่ใช่หนุ่มวายสิหนุ่มวายชาครีนะครับฮอปไปเรียบร้อยแล้วจิ้น2คนนี้เขาอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นนะมีความฮอปโดยเฉพาะตอนที่คณินบอกว่าผมจะให้คุณชรันมาเป็นบอดี้การ์ดของผมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นเองก็คือแบบชาครีฮอปแทนพวกเราไปหมดแล้วนะครับผมก็มันคือจริงๆก็ต้องยอมรับว่าตัวของคณินเองก็ชอบรู้สึกดีกับชารันอยู่แล้วชารันอาจจะรู้สึกดีแต่ยังไม่นิยามว่าสิ่งนี้เรียกว่าความรู้สึกดีความรู้สึกชอบอะไรแต่คณินลึกๆก็ชอบแล้วก็เหงาด้วยแหละด้วยความเป็นแบบไม่รู้จักใครไงตอนนี้เพิ่งมารู้ตัวว่าเสียพ่อไปอีกก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคนที่ไว้ใจและอยู่ใกล้ชิดที่แบบเดินทางด้วยกันมาก็คือชารันเนาะอีกใจนึงก็ชอบแหละก็เลยใช้อำนาจที่มีอยู่ในการดึงเขามาอยู่ใกล้ๆดึงเขามาเป็นคนสนิทดึงเขามาเป็นองครักษ์ประจำตัวโดยใช้เหตุอำนาจที่มีอยู่ในทางที่มีชอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอารมณ์เหมือนกับใช้อำนาจในทางที่ชอบแล้วกันดึงคนอย่างชารันเข้ามาอยู่ใกล้ตัวให้ได้แม้ชารันจะไม่เต็มใจแต่ด้วยฝ่าบาทสั่งเนาะก็ต้องทำตามเนาะพอมาอยู่ใกล้ตัวเนี่ยคนที่แบบดูจะว้าวสุดก็คือชาครีเพราะชาครีเห็นเลยแบบฮอปเลยแบบเจ้าชายฉันมันฉลาดมากเจ้าชายฉันเก่งมากอะไรฟีลลิ่งแบบนั้นนะครับผมซึ่ง EP นี้ต้องบอกเลยว่าชาครีเป็นตัวละครที่มันสร้างสีสันมากๆแล้วก็บอนชอนเล่นได้ดีมากนะรู้สึกคือเขาพูดราชาศัพท์ได้ดีพูดโหแสดงท่าทางแสดงการพูดจาได้แบบว่าลื่นไหลมากๆอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าโหแบบเขาเป๊ะแล้วความเป๊ะของเขามันไม่มันทำให้ดูแบบเชื่อจริงๆว่าเขาเป็นหน้าที่นั้นๆในซีรีส์รวมถึงการที่ว่าไอ้ความเป๊ะเหล่านั้นน่ะในบทที่มันจะเป็นบทขำเขาก็สร้างความขำแบบเนียนๆได้ต้องชมว่าเป็นบทที่เป็นการสร้างคาแรคเตอร์ที่น่ารักมากแล้วมันเหมือนเป็นตัวแทนของเพื่อนสาววายที่อารมณ์ว่าฉันจะคอยฮอปอยู่ข้างๆคู่นี้นะน่ารักนะเป็นการดีไซน์บทตัวละครที่น่ารักรวมถึงการดีไซน์คาแรคเตอร์ของตัวของบอนชอนเองด้วยทำออกมาได้น่ารักมากเลยโอเคทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่ต้องเข้ามาดำรงตำแหน่งเนาะมีการแบบแต่งตั้งตำแหน่งกันซึ่งตัวของคณินเองเนี่ยมันก็อยู่ในความไม่พร้อมแหละใจอยากจะรอแค่คุณพ่อทัดดนัยกลับมาเนาะไม่ได้อยากจะเป็นตำแหน่งอะไรเลยนะไม่ได้หวังอะไรด้วยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรการเข้ามาในวังใหม่ๆก็เลยเหมือนกับความที่ไม่ต้องทำตัวเคยชินก็ได้ก็งงๆนะครับผมเขาหวัดดีมากับหวัดดีกลับเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงฉันไม่เคยเป็นพระราชามาก่อนไม่รู้ปฏิบัติตัวกันยังไงแต่ก็มีเรื่องชุดเข้ามาซึ่งเรื่องชุดเนี่ยต้องนิดหนึ่งด้วยความเป็นชาครีเนี่ยก็อาจจะต้องแนะนำชุดที่ปกติคนทั่วไปเขาใส่กันเนาะแต่ก็เคยว่าไปเอาชุดที่แบบโหแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศเหมือนเป็นชุดรับตำแหน่งเนี่ยมาให้ตัวของเจ้าชายคณินใส่ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวซึ่งมันก็จะแปลกไปกว่าคนอื่นเขาแต่ส่วนหนึ่งในทางจิตวิทยาก็อาจจะบอกได้ว่าแต่งแบบนี้เพื่อให้รู้ไปเลยว่าเด่นและใหญ่เนาะทำให้รู้สึกว่าตัวเองมันโดดเด่นเข้ามาในสถานที่นั้นก็ได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เชียร์ให้เลือกชุดแบบนั้นก็คือเอาชุดดำทรงเครื่องเต็มมาใส่นะครับผมแต่ตรงนี้มันนิดนึงตรงที่ว่าด้วยความเป็นการแต่งกายเนี่ย
มันเป็นเครื่องบอกฐานะและบอกตำแหน่งชั้นมันก็จะต้องมีความหรูหรามาเห่าเพิ่มตามลำดับเนาะแต่มันก็จะเป็นวันสบายๆของเราองค์เจ้าชายหรือพระราชาหรือคุณพ่อของคณินอย่างเงี้ยเขาจะแต่งตัวที่เบากว่าพวกเจ้าชายเยอะจริงๆแต่ว่าเจ้าชายรามินเนี่ยก็คือแต่งตัวพอดีเนาะเรารู้สึกว่าเจ้าชายคณินเนี่ยจะแต่งแบบอัปเปอร์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหรือเวอร์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยจริงๆเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการดีไซน์ที่เราเข้าใจในความเป็นคอนเซปต์นะคืออยากให้ในการทำภาพรู้สึกว่าอยากให้ตัวของนักแสดงอย่างนูนิวในบทขององค์ชายคณินเนี่ยแต่งชุดสวยมากๆชุดไม่ซ้ำอันนี้เข้าใจได้แต่ความรู้สึกคือมันทำให้เกิดความอิมบาลานซ์ของเสื้อผ้าในเรื่องในตำแหน่งและยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องมันดูเหมือนกับเวอร์อยู่คนเดียวมันเด่นจนเกินไปโอเคเข้าใจว่าต้องการให้มันเด่นแต่มันก็เด่นจนเกินรู้สึกว่ามันเกินความเป็นจริงอย่างนี้แล้วกันรู้สึกคือมันเหมือนแต่งผิดกาลเทศะแต่งผิดมูฟเมนต์บางอย่างซึ่งรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแบบอาจจะนิดนึงแหละมันอาจต้องการทำให้ตัวนิวเด่นจริงๆแต่เขารู้สึกคือมันบางทีมันทำให้เกิดความแบบแหม่งในการดูสำหรับพี่แฮมนะรู้สึกว่าเราดูซีรีส์ประวัติศาสตร์มาเยอะรู้สึกว่ามันก็จะมีเลเวลของการแต่งเสื้อผ้าจริงๆแต่พอมันเด่นมาแบบนี้มันทำให้ตัวละครตัวนี้มันโดดเด่นขึ้นมาเยอะมากๆจนรู้สึกว่ามันเด่นจนเกินกับความเป็นถาบรรดาศักดิ์ของเขาประมาณนั้นซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่คือนูนิวเป็นคนใส่ชุดอะไรก็สวยแต่แค่รู้สึกมันความเหมาะสมในเรื่องของบทมันยังขาดไปนิดนึงแล้วว่ามันเหมือนแค่อยากจะโชว์ชุดแต่มันลืมเลเวลของตัวละครไปนิดนึงแล้วว่าตรงเนี้ยติดใจนิดนึงแต่ก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้เยอะเพราะว่าตัวละครได้บทตรงนี้แทนไปแล้วนะครับผมก็คือน้องนูนิวในบทของคณินเนี่ยก็แซวไปเรียบร้อยแล้วว่าชุดฉันจะเหมือนกับห้างทองเคลื่อนที่อยู่แล้วโหไม่ต้องกลัวจะไม่เด่นเลยทำไมคนอื่นจะไม่สนใจแค่แต่งอะไรแค่ใส่ทองอีกอันนึงก็คือเด่นจนไม่มีใครจะเด่นเท่าแล้วแต่งออกมานี่คือเด่นจนคนอื่นต้องเด่นจนตะโกนเขาก็แซวตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่ามันเด่นขนาดนั้นเลยจนตัวของชาครีบอกเลยว่าโอ้คุณชายก็ว่าไปเนาะก็คือตัวละครแซวไปเรียบร้อยแล้วซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าในฐานะคนดูมันก็ดูจะขำนะในตรงนี้เนาะแต่คือเขาก็แซวตัวเองไปเรียบร้อยแล้วไงเพราะเขาก็รู้ตัวเหมือนกันว่าเขาให้ชุดของตัวขององค์ชายมันเด่นจริงๆโอเคตัวนี้ก็คือเรื่องหนึ่งทีนี้กลับมาเรื่องของเนื้อหาในตัวซีรีส์นะครับผมก็ EP นี้จะพูดถึงการที่ว่าได้องค์ชายกลับมาละคุณปู่เนี่ยเจ้ามหาชีวิตเนี่ยก็อยากจะให้เกิดราชประเพณีในการแข่งขันเนาะก็เลยรู้สึกว่าพยายามจะรีบดันสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นแต่ตัวของคณินเองไม่สนใจอะไรเลยไม่สนใจบัลลังก์ด้วยสนใจแค่จะรอพ่อทัดนัยก็เลยอยากจะกลับไปใช้ชีวิตปกติมากกว่าทำยังไงดีล่ะความร้ายๆของเจ้าอสรพิษนะครับเรียกว่าเจ้าอสรพิษแล้วกันเนาะอย่างองค์เจ้ามหาชีวิตเนี่ยที่ปกบวรเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเนาะเขาก็รู้ไงว่าอะไรที่เป็นตัว drive สำคัญให้กับตัวของคณินเนี่ยคิดได้ว่าต้องร่วมมือต้องลงแข่งขันก็คือเขามีพ่อที่เขารักอยู่คือทัดนัยถ้าพ่อไม่อยู่แล้วล่ะเขาก็รู้สึกอยากล้างแค้นอยากหาความจริงอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างการจะพิสูจน์ได้ก็ต้องมีอำนาจก่อนมันจะเป็นตัว drive ให้เขาอยากจะมีอำนาจเพิ่มขึ้นมาเป็นความคิดที่แยบยลมากแล้วก็เลือกที่จะให้บอกออกไปว่าทัดนัยตายแล้วแม้จะไม่ได้หาความจริงเนาะเป็นความร้ายของคุณปู่เขาเนาะเพื่อจะดันหลานแล้วก็ไม่เล่นละครต่อหน้าต่อตาว่าเสียใจด้วยนะกอดหลานอีกคือแบบโอ้โหร้ายนะคนแบบหน้าแบบหนึ่งหลังแบบหนึ่งนี่คือก็เข้าใจแหละคนที่จะเป็นตำแหน่งแบบนี้มันต้องมีการวางกลยุทธ์มันต้องแบบเล่นหลายบทหลายตัวละครแต่ความรู้สึกคือมันก็โอ้โหกระหลานตัวเองแท้ๆเนาะก็เพื่อจะพุชหลานตัวเองขึ้นไปสู่ในจุดที่สูงกว่านี้ให้ได้ดันหลานตัวเองให้ได้ก็ต้องยอมแลกทุกอย่างนะฮะก็เลยยอมใช้วิธีแบบนี้เพื่อให้หลานตัวเองกดดันเสียใจแล้วก็เลือกในเวที่จะเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งก็ได้ผลขณะเดียวกันถ้ามาดูกับคุณพ่อเขาคือทารินเนี่ยไม่ได้หวังตำแหน่งหรือหวังกษัตริย์อยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่มีลูกอยู่ตั้งแต่ต้นลูกเสียไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะมีสิทธิ์ในการแข่งขันราชประเพณีอยู่แล้วเนาะเพราะคนมันไม่ได้หวังแต่ต้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่คนที่หวังกับเป็นคุณปู่ไงคุณปู่อยากให้สายตระกูลของฉันอสวเทวาทินยังเป็นกษัตริย์อยู่นั่นแหละคือคนที่หวังนะครับผมนั้นพอเขาหวังมากเขาก็จะโชว์ด้านมืดออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือจะรู้ตัวก็ไม่รู้แต่คือไม่คือเขาโชว์ด้านมืดออกมาแน่นอนซึ่งมันต่างกับคุณพ่อทารินที่มันมีความอบอุ่นให้นะฮะแล้วคุณพ่อทารินก็ค่อนข้างจะเข้าใจว่าลูกไม่เคยอยู่กับเรามาก่อนการจะเคลียร์กันการจะเข้าใจกันการจะทุ่มเทอะไรให้กับตระกูลมันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติเนาะเขาก็ปล่อยให้ลูกเขาได้เลือกทางของเขาเองมากกว่าแต่อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อคงจะหาวิธีที่จะเข้าหาลูกแหละว่าวิธีไหนที่จะเปิดใจลูกได้หรือให้ลูกยอมให้เขาเข้าไปอยู่ใกล้ๆตัวลูกได้
นะฮะด้วยความที่อยากจะปกป้องลูกเนาะไม่เคยปกป้องลูกเลยพอรู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะปกป้องอ่ะเพราะตอนนั้นเขาปกป้องไว้ไม่ได้เนาะตอนนี้อยากปกป้องเรื่องพาไปให้รู้ถึงความเป็นพิทักษ์ตระกูลจำชื่อตระกูลไม่ได้ตระกูลของตัวชารันเนี่ยก็คือเป็นตระกูลบอดี้การ์ดแต่ดั้งเดิมแต่ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่พ่อแม่เสียไปความเป็นบอดี้การ์ดก็หายไปปู่เนี่ยคุณที่ปกบวรเนี่ยก็รับตัวของชารันมาเลี้ยงเหมือนหลานโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าสกิลความสามารถของการเป็นบอดี้การ์ดเขาว่าสูงมากนะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ทวิตเมธามีนานักครินรู้สึกว่าโอ้เซอร์ไพรส์ที่อยู่ดีๆแต่งตั้งให้ตัวของชารันเป็นบอดี้การ์ดทุกคนก็แบบเป็นอย่างงานศิลปะด้วยความที่ตัวของชารันเองเนี่ยตระกูลเป็นเจ้าของมหาลัยสอนศิลปะและตัวเองก็เป็นครูสอนศิลปะด้วยทุกคนก็คิดว่าเก่งทางเดียวจะมีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าเป็นบอดี้การ์ดได้อาจจะเป็นตัวของข้างในก็คือคุณองค์ที่ปกบวรหรือตัวของทารินหรืออีกคนนึงก็คือตัวของคณินเองที่รู้เนาะว่าเก่งเนาะก็เลยจะมีแค่คนข้างในที่รู้แต่คนข้างนอกกลับไม่รู้เรื่องนี้เลยไงก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าชารันธรรมดาเพราะฉะนั้นมันจะลากไปถึงการที่ชารันต้องร่วมลงแข่งราชประเพณีด้วยแน่นอนเพราะราชประเพณีเนี่ยน่าจะมีการแข่งเป็นทีมแต่ไม่ได้แข่งเป็นเดี่ยวๆแน่นอนเพราะฉะนั้นการแข่งเป็นทีมเนี่ยอาจจะมีชารันอยู่ในทีมแล้วทุกคนก็จะคิดว่าชารันไม่เก่งแต่ชารันจะเป็นนักดาบที่เก่งมากๆก็ได้นะฮะก็ตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวของเรื่องพยายามจะดึงความเป็นชารันเข้ามาที่ทำให้คนว้าวว่าคนอื่นไม่รู้เลยว่าชารันเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งแต่คนที่สงสัยก็คือผู้ชมพิสูจน์ว่าฉันว่าการที่เขาแต่งตั้งให้ชารันเป็นบอดี้การ์ดมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่เอาคนที่ทำฟันดาบให้เป็นมาเป็นบอดี้การ์ดเฉยๆแน่นอนมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเธออย่าดูถูกความเป็นอสรพิษด้วยความเป็นผู้ชมพิสูจน์นะครับเขาเป็นคนสู้ตรงๆเขาเป็นคนปะทะตรงๆเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบสงสัยก็คือสงสัยตั้งคำถามก็คือตั้งคำถามไม่โอเคก็คือไม่โอเคเพราะฉะนั้นมันดูออกง่ายมากเลยว่าเขาไม่พอใจเขารู้ว่าองค์ที่ปกบวรร้ายเขาก็พูดไปตรงๆว่าร้ายและฉันก็รู้ทันว่าแกร้ายฉันจะไม่ไว้ใจแกเด็ดขาดสไตล์ของงูเลยครับว่าไม่ไว้ใจสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นรอบตัวแล้วก็พร้อมจะทำร้ายใส่ถ้าเขาจะมาทำร้ายเราก่อนมันเป็นแบบนั้นซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยม้าเนาะก็ต้องเหยียบงูอยู่แล้วแม้ม้าจะกลัวงูก็ตามแต่ถ้าม้าเหยียบงูก็ตายเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่ความน่ากลัวขององค์ที่ปกบวรเพราะเขาก็วางแผนทุกอย่างไว้จนถึงขั้นองครักษ์ไม่ใช่องครักษ์เหมือนกับคนใช้สนิทมาถามว่าทำไมถึงปล่อยให้ผู้ชมพิสูจน์ตั้งข้อสงสัยแบบนั้นทำไมถึงไม่ดีเฟนส์กลับอะไรเงี้ยก็บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในแผนอยู่แล้วลุกคาดด้วยเช็คเมทก็แสดงว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่วางไว้หมดแล้วก็รู้ด้วยว่าผู้ชมพิสูจน์จะขึ้นมาแย้งตัวเองและการที่เขาเลือกให้ทวิตเมธาขึ้นมาเป็นคู่แข่งด้วยปู่เขาไม่ได้ให้เลือกเล่นๆนะฮะเขาฉลาดกว่านั้นคือเขารู้ว่าตอนแรกมีแค่2ทีมเนาะแล้วเขาก็เห็นว่าผู้ชมพิสูจน์เริ่มตั้งคำถามเริ่มแสดงความไม่พอใจแล้วอยู่ดีเอวาก็เสนอตัวเองขึ้นมาว่าจะให้แข่งผู้หญิงแข่งได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ปู่อาจจะคิดไว้อยู่แล้วแต่แค่ไม่กล้าพูดออกไปเพราะถ้าพูดออกไปเหมือนเขาสั่งเนาะเขาเลือกให้หลานพูดขึ้นมาเองดีกว่าคือให้เอวาพูดขึ้นมาแล้วเขาเสริมแล้วคนที่ดันช่วยเสริมนั่นคืออะไรคณินไปช่วยเสริมด้วยว่าฉันเห็นด้วยมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมันเท่าเทียมกันแล้วมันยิ่งลงล็อกปู่ได้เลยว่าโอเคฉันให้ทวิตเมธาลงแข่งด้วยในฐานะที่ลูกสาวก็อยากจะมีความเท่าเทียมกับผู้ชายซึ่งมันลงล็อกกับแผนเขาตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าเขาอยากให้มีคนมาค้านอำนาจของผู้ชมพิสูจน์อยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าถึงหลานเขาจะเลือกถ้าหลานเขาเกิดเรื่องไม่แข่งต่อเปลี่ยนใจกลางทางมือนู่นมือนี่เขาก็ใช้วิธียกอำนาจเนี่ยให้กับทางผู้ชมพิสูจน์แน่นอนมันก็ต้องมีคนมาค้านอำนาจของผู้ชมพิสูจน์นั่นคือเพิ่มตัวเลือกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นคือทวิตเมธาคิดเหนือขนาดไหนคือพูดง่ายๆคือปู่ถ้าฉันจะแพ้ในการเลือกครั้งเนี่ยฉันจะไม่ได้เป็นกษัตริย์ฉันก็ยังจะเลือกคนที่เป็นกษัตริย์ที่ไม่ใช่ผู้ชมพิสูจน์คืออย่างน้อยฉันก็ต้องเอาคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันโอเคกับเขานั่นคือทวิตเมธาหรือมีนานาคารินที่ไม่ใช่ผู้ชมพิสูจน์อันนี้คือความร้ายของปู่นะและถ้าร้ายแบบนี้เราไม่แน่ใจเลยว่าตอนแข่งเขาจะทำยังไงให้หลานเขาชนะให้ได้มันจะทำให้ไปร้ายใส่คู่แข่งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่พี่ทำเมนชั่นอีกนิดนึงถ้าคนที่ส่งคนไปทำร้ายเนี่ยเราเห็นกำไรงูอาทิตย์ก่อนเนาะเรามองว่าเป็นผู้ชมพิสูจน์ส่งคนไปทำร้ายนะครับผมบ้านของไปทำร้ายทัดนัยกับทำร้ายตัวจะไปฆ่าตัวของคณินถ้าเป็นแบบนั้นจริงตัวของพวกผู้ร้ายก็คงจะรู้สิว่าชารันต่อสู้เก่งแต่คุณพ่อพิชมวิสุทธ์เนี่ยกลับไม่ได้พูดแบบนั้นกลับแบบไม่ได้เมนชั่นว่าเธอไม่รู้อะไรซะแล้วว่าชารันเขาเก่งแค่ไหนแต่กลับบอกว่าเธออย่าดูถูกความคิดขององค์ที่ปกบวรนะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยผู้ชมพิสูจน์สั่งคนไปทำร้ายจริงใช่ไหม
หรือเปล่าหรือมันมีตัวร้ายตัวอื่นหรือมันเป็นแผนการของใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้ชงพิสุทธิ์หรือเปล่าถ้าผู้ชงพิสุทธิ์อ่ะเขาส่งไปจริงเขาควรจะรู้สึกว่าชลันเก่งแต่ทำไมด้วยความสไตล์เขาเป็นคนบอกตรงๆเป็นคนพูดตรงๆเป็นคนส่งท่าทีที่มันดีกว่านี้ว่าฉันรู้นะว่าชลันน่ะเก่งมันควรต้องเป็นแบบนั้นไงแต่เขากลับเลือกที่จะบอกว่าองค์ที่บอกว่าน่าจะมีแผนนะแต่ไม่รู้คืออะไรเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วพวกนั้นที่แบบเป็นสู้กับชลันตอนที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยไม่รู้เลยว่านี่คือชลันอันเนี้ยคือมันยังเป็นความที่ตั้งคำถามหรือ question อยู่นะว่ามันเป็นแค่เขามันเป็นความมันจะมีประเด็นต่อไปไหมอันนี้เราอยากสงสัยเหมือนกันเพราะว่าเราก็สงสัยว่าตกลงใครส่งมาแล้วอีพีนี้จะเห็นเจนะมันอยู่ในวงชอยวงประสานเสียงนะครับผมวงคีสวงล้อประสานเสียงในตอนที่ท้ายที่ตอนแบบรับตำแหน่งนี้ก็โอเคแสดงว่าเจก็จะเริ่มมีบทแล้วว่าเขาเข้ามาตรงนี้เพราะอะไรมีนครินทร์เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจเลยนะเพราะว่าการที่คุณไม่มีลูกอะแต่คุณหวังในอำนาจคุณต้องมีแผนการอื่นอยู่แล้วรองรับคุณจะทำยังไงล่ะด้วยความที่ลูกทุกคนเนี่ยแข่งขันเพื่อให้พ่อได้เป็นกษัตริย์แต่เราไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันว่าเป็นกษัตริย์อยู่แล้วอะเราจะเอ็นหัวให้ทวิตเมธาเราจะเอ็นหัวให้มีนานะเราจะเอ็นหัวให้ตัวของผู้ชงพิสุทธิ์หรือว่าจะเอ็นหัวให้อสวเทวาทินมันต้องเลือกเนาะหรือเขามีแผนการอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นว่าไม่ต้องมีราชประเพณีกันหรอกเลือกกษัตริย์นี่แหละว่าจะเลือกใครใน4พี่น้องนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะมันก็ต้องรอดูแหละว่ามีนครินทร์เขาจะมีมาไม้ไหนแต่คือการเราไม่ชอบรอยยิ้มของเขาเลยเวลาเขายิ้มมันมีความแปลกๆอยู่มันมีความแบบเดี๋ยวรู้อะไรอย่างเงี้ยฉันแบบยิ้มเสแสร้งอ่ะเหมือนยิ้มแบบทำเป็นใจดีด้วยแต่จริงๆแล้วข้างในมันแบบมันมีอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าเป็นยังไงก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่น่ากลัวอยู่นะครับผมเหลือคนเดียวแต่เราสึกว่าเขาทำอะไรได้เยอะกว่านั้นด้วยความที่เอาตัวนักแสดงเรื่องมาแบบนี้เนี่ยมันต้องแบบมีบทบาทที่มันแบบพีคอ่ะมันต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะโอเคงั้นเรื่องราวอีพีนี้ก็จะพูดถึงความรักนะครับผมการที่เราต้องรู้สึกว่าต้องเลือกว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไรสุดท้ายตัวของคานินก็เลือกนะว่าเราจะลงแข่งนะครับผมก็โดนรามินคอมเมนต์ไปนิดนึงคอมเมนต์แบบนี้ตีเลยแสบมากนะครับผมตัวของรามินเองนี่ก็ใช่ย่อยนะปากแจ๋วมากเช่นกันโอเคก็เรามาลุ้นกันต่อสรุปเรื่องนะคิดว่าทัศนัยไม่ตายหรอกแต่คงจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะผมแต่คิดว่าเป็นการสร้างหลักฐานปลอมว่าตัวเองตายแล้วนะก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราวมีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะเลยนะกับซีรีส์เรื่องนี้ก็วันนี้ประมาณนี้นะขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย